กล่องนี้คือเครื่องมือด้านความปลอดภัยอาหารของคุณเครื่องมือเหล่านี้ไม่ได้บอกถึงกฎเกณฑ์ต่างๆที่คุณต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านั้นมีอยู่ในแผนการควบคุมอาหารของคุณแต่เครื่องมือนี้สามารถให้คำแนะนำดีๆอย่างมากมายเพื่อให้คุณและพนักงานของคุณสามารถปฏิบัติเพื่อให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์เหล่านั้นและทำให้อาหารของคุณนั้นปลอดภัยสำหรับการบริโภคทุกสิ่งที่อยู่ในกล่องเครื่องมือนี้ได้รับการพัฒนามาจากบริษัทผลิตอาหารอย่างแท้จริงเช่นเดียวกับบริษัทของคุณบริษัทเหล่านั้นได้แนะนำกับเราถึงสิ่งที่สามารถช่วยให้อบรมพนักงานได้รวดเร็วขึ้นและกระตุ้นให้พนักงานตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเครื่องมือนี้ใช้ถ้อยคำที่สนุกเรียบง่ายและเข้าใจได้ง่ายในกล่องเครื่องมือนี้คุณจะพบว่ามีโปสเตอร์สติ๊กเกอร์แม่เหล็กและปากกาสำหรับติดและเขียนไวท์บอร์ดอย่างละ1ชิ้นกระดาษกาว1ม้วนกล่องเล่นไพ่ Allergy Aware ความเข้าใจโรคภูมิแพ้และนิตยสาร Food Safety Buddy เพื่อนคู่หูของความปลอดภัยอาหารลองคิดดูว่าคุณจะเอาเครื่องมือเหล่านี้ไปวางไว้ตามที่ต่างๆในบริษัทของคุณเพื่อให้พนักงานได้ใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดตัวอย่างเช่นวางนิตยสารในบริเวณที่พนักงานใช้เป็นที่พูดคุยและหยุดพักงานลองนึกถึงสถานที่ที่พนักงานอาจจะนั่งเล่นไพ่ได้สัก5 นาทีแม่เหล็กสามารถดูดติดกับสแตนเลสได้ดังนั้นคุณสามารถที่จะย้ายแม่เหล็กไปมาได้ภายในบริเวณเตรียมอาหารแม่เหล็กติดไวท์บอร์ดสามารถใช้จดสิ่งของต่างๆได้อย่างรวดเร็วคุณอาจจะต้องการติดมันไว้ที่ตู้เย็นเพื่อบันทึกอุณหภูมิช่องแช่เย็นทุกๆวันกระดาษกาวเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วเพื่อติดฉลากระบุข้อมูลสำคัญไว้บนภาชนะใส่อาหารเช่นเวลาที่จะต้องทิ้งอาหารนั้นไปนอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆมากมายออนไลน์เช่นวิดีโอและกรณีศึกษากล่องเครื่องมือนี้เป็นของคุณสามารถใช้เครื่องมือต่างๆมากน้อยเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะชอบนอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับคุณและบริษัทของคุณได้โปรดเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราหากคุณต้องการสั่งเครื่องมือต่างๆในกล่องเพิ่มเติมและถ้าคุณมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเครื่องมืออื่นที่อาจมีประโยชน์ในกล่องเครื่องมือนี้โปรดส่งอีเมลถึงเราเพื่อเสนอแนะความคิดเห็นของคุณ